첫인상은 되게 약간 좀 도도해 보였거든요. 약간 되게 첫날 이렇게 딱 들어갔을 때 막 연습실에서 이렇게 있는데 갑자기 제타언니가 저한테 춤을 춰보라고 하는 거예요. 처음 이제 왔는데 제가 계속 존댓말 쓰고 네? 되게 처음에는 약간 거절식으로 약간 쳐 계속 이러는 거예요. 그래서 제가 네 เจอครั้งแรกก็เจอเมนซอในผ้าโพกหัวค่ะคือเพิ่งออกมาจากห้องน้ำกำลังสระผมอยู่หนูนอนห้องเดียวกับเมนซอตอนแรกหนูก็ไม่นึกว่าหนูจะต้องนอนกับเขาอะค่ะเขาเป็นคนเกาหลีตอนแรกใช้ Google Translate ค่ะคืนแรกจะนอนกี่โมงหนูก็แบบยู 친구 같기도 하고 이렇게 또 막 뭐 막 제가 힘들거나 그럴 때는 되게 막 언니 같은 모습을 보여주는 ไปมามันก็หาทางคุยกันได้แล้วก็สนิทกันเนี่ย2 ปีแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของหนูแล้ว ตอนเจอพิมพ์ครั้งแรกอะค่ะหนูนึกว่าน้องเขาแบบออกแนวเนิร์ดอะค่ะแบบเด็กเรียนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็แบบคุยเก่งกว่าที่คิดแบบเป็นเด็กสดใสร่าเริงอารมณ์ดี ภายใต้ความตลกแล้วก็พูดเก่งพูดเยอะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่แบบเป็นพี่พึ่งพาได้เพราะว่าเขาก็เคยไปเทรนเขามีประสบการณ์มาก่อนแล้วหนูเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรหรือเวลาที่แบบอยากปรึกษาใครอยากพูดอะไรแบบด้วยความที่เป็นคนไทยไม่พูดภาษาเกาหลีด้วยหนูก็จะไปหาพี่สแตมได้พี่สแตมเขาก็จะช่วยด้วยความที่เขาเป็นพี่ด้วยแล้วเขาก็อยู่เกาะพูดภาษาเกาหลีเป็นตอนนั้นคือแบบนั่งคุยกันด้วยซ้ำว่าแบบรู้สึกเหมือนเราอยู่ด้วยกันมานานมากเลยเนาะ 웃으면서 막 이렇게 엄청 웃겨주는 언니인데 막 이렇게 약간 일을 하거나 약간 그럴 때는 되게 냉정하고 되게 딱 집중해서 잘하는 연습을 같이 하다 보니까 당연히 친해질 수밖에 없고 막 그런데 이제 저희가 막 เป็นช่วงซ้อมเต้นจันทร์พุธศุกร์อยู่ถึง6 โมงนะส่วนอังคารกับพฤหัสอยู่ถึง4 ทุ่มแต่หนูรู้สึกว่าจันทร์พุธศุกร์กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำอะค่ะก็รู้สึกว่าเสียเวลาถ้าเกิดว่าจะกลับบ้านไปหนูก็เลยขอเขาอยู่ต่อถึง4 ทุ่มพอหนูอยู่คนนึงมินซอก็แบบก็เลือกอยากอยู่ด้วยแต่พี่แตมที่แบบไม่เอาก็ไปอยู่ด้วยกันสุดท้ายก็อยู่กันครบค่ะก็คืออยู่ต่อกันทั้ง3 คน คือเขาจะมีสอบทุกอาทิตย์เลยค่ะสอบทุก2 อาทิตย์สอบทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาหลังๆก็สอบทุกเดือนแต่ว่าทุกครั้งก็จะเครียดเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากจะทำให้เขาเห็นว่าแบบเฮ้ยเรามีพัฒนาการที่ดี 첫 평가 때가 제일 긴장됐어요. 언니들은 그게 첫 평가는 아니지만 저는 그게 처음이었단 말이에요. 그래서 막 되게 신경 쓸 것도 많잖아요. 선생님들한테 막 배웠으니까 이제 이거 써야지 막 해가지고 막 노래 부르는데 막 이렇게 막 배 신경 써야 돼서 막 계속 배 이렇게 누르고 막 몸 막 계속 떨리고 막 목소리 계속 떨리고 막 หนูก็บางทีก็รู้สึกว่าแบบหนูต้อง improve เยอะกว่านี้หรือเปล่าหนูต้องทำไมแบบมาตั้งนานแล้วมันถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยหนูยังพัฒนาการช้ากว่าหรือเปล่า คือพอหนูได้มาฝึกที่411ใช่ไหมคะแล้วหนูรู้ว่าหนูอยู่ในเดบิวต์ทีมหนูก็เหมือนกดดันตัวเองค่ะแบบอยากจะพร้อมที่สุดสำหรับเดบิวต์ถูกไหมคะก็แบบรู้สึกว่าตัวยังเก่งไม่พอมันเลยทำให้หนูเครียดอะค่ะบางทีหนูก็แบบถามตัวเองว่าหนูมาทำอะไรอยู่หนูรู้สึกว่าตัวยังไม่ดีพอค่ะถ้าหนูไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วแบบมันก็ไม่มีใครที่จะเชื่อมั่นในตัวหนูแล้วค่ะถ้าถึงขนาดตัวหนูเองยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่ยากที่สุดคือการจัดการกับตัวเองมั้งคะหลายเรื่องเลยทั้งแบบการอยู่คนเดียวด้วยเวลาที่หนูเนี่ยเต้นไม่ได้หนูก็รู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองแบบคนอื่นเขาเรียนแป๊บเดียวเขาก็เต้นได้เลยส่วนหนูต้องนั่งเรียนเดี่ยวไม่รู้กี่คลาสหนูก็รู้สึกบางทีก็แบบไม่เต้นแหละไม่อยากเต้นแหละแต่ว่าแบบยิ่งทำอย่างนั้นยิ่งรู้สึกอย่างนั้นมันก็ยิ่งไม่ไปไหนกำลังคิดดีว่าถ้ายังรู้สึกอย่างนี้ต่อไปแล้วก็นั่งอยู่นิ่งๆมันก็ไม่เต้นเก่งขึ้นตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบดีโมทิเวตมากๆ
ถ้าอยู่เหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยต้องพยายามแคชชัพกับคนอื่นหนูเชื่อว่าถ้าตั้งใจจะตั้งโกไว้จริงๆแล้วพยายามขึ้นไปจริงๆเนี่ยถ้าเรามีวิวที่ถ้าเราแบบมีวิวที่จะตั้งใจทำมันก็ไม่ได้อุปสรรคเยอะขนาดนั้น คือทุกวันหนูจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการชมตัวเองอะค่ะ เหมือนตื่นเช้ามาก็แบบว้าววันนี้อยู่แบบสวยจัง ไม่แบบเต้นอยู่แล้วแบบโอ้วันนี้เต้นเก่งจัง อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หนูมีความมั่นใจมากขึ้น หนูจะมองออกค่ะว่าน้องท้อหรือเปล่า แต่ละคนมันจะมีแบบ ปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่แบบทำให้หนูรู้ว่าเขาท้อค่ะ ก็จะแบบเหมือนพยายามจับมาคุยว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอคุยเสร็จก็จะรวมพลังแบบโย 우리는 하나다 약간 뭔가 그런 느낌이 어. 있어요. 생활하면서도 뭔가 되게 속마음도 많이 얘기했던 것 같고 막 힘든 것도 다들 막 이렇게 위로해주면서